สัมผัสธรรมชาติในมุมมองใหม่ที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นจากที่ไหนเปิดประสบการณ์ความสนุกที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นไปกับเราและภูเขาลูกนี้ที่ยังรอให้คุณไปสัมผัสความงดงามของธรรมชาติน้ำตกตาดใหญ่ตอนนี้เรากำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่น้ำตกตาดใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเส้นทางนี้ยังคงเป็นเส้นทางธรรมชาติบนถนนลูกรังระหว่างทางคุณจะได้เห็นวิวภูเขาสลับกับป่าอ้อยและสวนต้นยางพารารถยนต์ที่โหลดต่ำอาจจะไม่เหมาะกับเส้นทางนี้เท่าไหร่ที่สำคัญก่อนมาก็ไม่ต้องล้างรถก็ได้นะคะอย่างที่คุณกำลังเห็นในวิดีโอนี้เราเดินทางออกจากอำเภอภูผาม่านไปยังน้ำตกตาดใหญ่ระยะทางประมาณ 31.2 กิโลเมตรมีป้ายบอกทางเป็นระยะทำให้ขับรถไปได้สะดวกมากขึ้นเนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์บางเครือข่ายใช้งานไม่ได้เลยใครที่ไม่ชัวร์ก็โหลดแผนที่ออนไลน์เก็บไว้เลยนะคะเส้นทางการท่องเที่ยวและการเดินป่าของน้ำตกตาดใหญ่มี 3 จุดด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่1ก็คือทางลงทางลงจุดแรกทางลงน้ำตกได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะได้ยินค่ะจุดแรกที่เรากำลังเดินไปนี้คือจุดท่องลาน้ำตกค่ะน้ำตกตาดใหญ่เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยน้ำตกชั้นเล็กๆตามลำห้วยตาดฟ้าไหลลดหลั่นกันลงมาเป็นลักษณะขั้นบันไดตามความลาดชันของภูมิประเทศโดยบริเวณส่วนปลายของน้ำตกนั้นด้านบนมีลักษณะเป็นหน้าผาก่อให้เกิดน้ำตกอีกชั้นที่สวยงามที่มีความสูงกว่า 80 เมตรและบริเวณนี้ยังพบฟอสซิลรอยเท้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ด้วยนะคะหน้านี้มันเป็นหน้าแล้งน้ำตกตาดใหญ่ไหลผ่านชั้นหินทรายแป้งและหินโคลนแทรกสลับกับหินดินดานเมื่อระยะเวลาผ่านไปกระแสน้ำได้กัดเซาะไปตามรอยแตกในชั้นหินโคลนและหินดินดานบางชั้นของหินมีคุณสมบัติคงทนต่อการกัดเซาะต่ำจึงเกิดการผุพังลงมากลายเป็นลักษณะขั้นบันไดและหน้าผาที่มีความสูงมากกว่าความกว้างของทานน้ำเรียกว่าน้ำตกแบบม่านค่ะอยู่นะมันจะโมงอะไรสักอย่างเป็นภูผาเป็นผาหน้าผาเหรออันนี้ก็คือจุดที่1นะคะเป็นทางลงชมน้ำตกต่อไปเราจะน่าจะไปจุดที่2แล้วก็ขึ้นลงไปอีกข้างล่างอีกแต่ต้องไปรถไถจุดที่2จะมีน้ำขนาดนี้ไหมก็จะมีน้อยกว่านี้จริงเหรอนี่คือน้อยแล้วนะก็มันไม่ใช่ฤดูแต่ถ้ามาฤดูฝนรถก็เข้าลำบาก พอเราชมธรรมชาติและถ่ายรูปที่จุดแรกของน้ำตกแล้วเราก็เดินกลับไปที่จุดเดิมเพื่อไปต่อยังจุดที่2ของน้ำตก
เรายืนงงอยู่สักพักว่าจะไปต่อจุดที่2ยังไงเรามีเรื่องตื่นเต้นและชวนให้เรารู้สึกพิศวงสงสัยเล็กน้อยว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงเอาเป็นว่าเราจะเล่าให้ทุกคนฟังในพาร์ทที่เราเดินป่าเพื่อลงไปน้ำตกตาดใหญ่แล้วกันนะคะเอากล้องอินสตาต่อไปเราจะขึ้นรถอีแตกขณะนี้เวลาประมาณเกือบ11 โมงก็จะตากแดดนิดนึงแต่เราก็สู้เพื่อได้ภาพสวยๆนะคะเรากำลังขึ้นรถอีแตกเพื่อลงไปจุดน้ำตกตอนนี้เรากำลังนั่งรถไถลากเพื่อไปต่อจุดที่2นั่นคือจุดชมวิว360องศาของอุทยานนี้รถไถลากจะขับไปจอดได้แค่จุดนี้เท่านั้นค่าบริการคือ200 บาทต่อเที่ยวเป็นราคาพาไปและรับกลับค่ะถ้าทุกคนอยากนั่งรถไถเหมือนเราก็ต้องโทรแจ้งรถล่วงหน้าก่อนนะคะรถไถขับไปช้ามากเนื่องจากมันเป็นการขับรถขึ้นภูเขาที่เส้นทางค่อนข้างขรุขระสลับกับการขึ้นลงทางลาดชันการนั่งรถไถไปจุดที่2ใช้เวลาประมาณ10 นาทีแต่ทุกคนก็สามารถเดินไปยังจุดที่2ได้นะคะถึงแล้วค่ะจุดชมวิว360องศาหรือจุดที่2ของการเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่และหน้าผาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้คือจุดที่3ของน้ำตกที่เรากำลังจะเดินลงไปเราได้แวะชมวิวและถ่ายรูปที่นี่สักพักจากนั้นเราก็จะเดินลงไปด้านล่างกันค่ะซึ่งมันก็เป็นไฮไลท์ของน้ำตกตาดใหญ่นั่นเองการเดินลงเขาเพื่อไปยังน้ำตกสามารถเดินไปได้เองหรือจ้างไกด์ท้องถิ่นพาไปก็ได้ค่ะเราสอบถามพี่คนขับรถไถสรุปได้ว่าพี่แกก็ยังไม่เคยเดินลงไปน้ำตกด้วยเส้นทางนี้เลยเพราะพี่แกมารับงานเสริมเนื่องจากวันนี้มีกลุ่มนักเรียนมาเท่านั้นและจุดที่3นี้ต้องเดินเท้าลงไปเรามาที่นี่เป็นครั้งแรกไม่ชินกับเส้นทางเราเลยขอจ้างพี่คนขับรถเดินไปกับเราด้วยก็น่าจะดีกว่าอันนี้ก็ไม่เคยมาครั้งแรกนะเนี่ยลงเนี่ยนั่นแหละจะได้เที่ยวด้วยไม่ส่วนมากก็ลงข้างล่างนั่นแหละไปหากินหาอะไรก็ไปอย่างนั้นแหละมันจะมีที่ลงประมาณ2-3 ที่ลงรถอยู่ตรงนู้นมันจะลงมันจะไม่ได้ปีนอย่างนี้มันจะเป็นทางลงไปดีกว่าใช่ไหมแต่มันไกลกว่าใช่ไหมมันไกลกว่าเอาดีๆนะครับคือครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยส่วนมากก็มาทำงานตรงนี้แหละส่วนมากคนพื้นที่ไม่ค่อยได้มานะส่วนมากนักท่องเที่ยวนะมาแต่ว่าทางก็ลำบากเนาะพี่เนาะทางเป็นลูกรังนะแม้พี่เขาเพิ่งจะเคยไปเส้นทางนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกับเราก็เถอะอย่างน้อยเส้นทางการเดินมันก็มีเชือกขึงพาเราเดินไปถึงน้ำตกตาดใหญ่ได้ตลอดทางสรุปค่ารถ200 บาทถ้ารวมค่าไกด์ด้วยพี่เขาขอเรามา500ว่าเราจะโอเคไหมแต่สุดท้ายเราก็ตกลงกันที่400 บาทค่ะนี่เขาชวนพามาถึงว่าเขาได้1,000ก็เลยมาลูกก็ว่าจีมาเองแหละแต่2 คนไม่ยิ่งมันก็อันตรายแม่แต่ไม่อย่างไม่ต้องรีบถ้าคนเป็นผีนะมาเราเล่านะผีเพิ่นน่ะเพิ่นแบบเป็นคนเล่าเขาเป็นคนเล่าเนาะเขานึกว่าเป็นแบบว่าเพชรบูรณ์แบบว่าไม่พูดลาวแกเป็นคนขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ย ระวังนะ การรีวิวต่อไปนี้มันจะเรียวสุดๆ และเป็นการเล่าจากประสบการณ์ของเราเอง เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ในอีกมุมมองที่คุณอาจจะเจอแบบเราหรือไม่ก็ได้ เราจะเล่าสิ่งที่เราเจอมาในระหว่างทางที่เดินลงไปนะคะ เพราะขากลับเราไม่มีแรงถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะไอ้พวกนี้กลับไปเล่นน้ำนี่คนนี้ อ๋อค่ะถ้าน้ำไหลก็สวยๆก็นี่เนาะ น้ำไหลก็คงจะต้องมีเพียงไปใช้เรื่อยๆแบบนี้ข้างนี้จะน้ำอยู่ตรงนี้ ระวังนะ ระวังนะแต่ว่าลื่น ไปใส่รองเท้าเนาะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการเดินป่าครั้งนี้ก็คือถุงมือและน้ำดื่มค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ ส่วนรองเท้าเราขอแนะนำให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบน่าจะเหมาะสมที่สุด เราได้ใส่เพียงรองเท้ารัดส้น เพราะคิดว่ามันสะดวกในการเดินลุยน้ำที่น้ำตกได้ ได้ละ มันลื่นไม่เป็นไร ว่าจะทำกับเหมือน เราก็เอาถุงมือมาเราไม่ได้ใช้ถุงมือเราไม่ใช้ถุงมือ ซึ่งเราคิดผิดค่ะ ระหว่างทางเราลื่นบนเขาหลายครั้ง จนเท้าเราถลอกและได้แผลกลับบ้าน แต่ก็ยังดีหน่อยที่ใส่กางเกงขายาว เขาเลยไม่ถลอกเหมือนกับเท้า เราเตรียมถุงมือไปแต่ก็ไม่ได้ใส่ในตอนแรก พอลื่นแล้วก็รีบเอาถุงมือมาใส่โดยเร็วก่อนที่มือจะพองไปมากกว่านี้ ส่วนเรื่องการถ่ายรูปเราคิดว่าทุกคนควรหยุดถ่ายเป็นระยะทีละจุดดีกว่านะคะ เพราะการถือกล้องแบบเราอย่างที่เห็นในคลิป เราไม่ขอแนะนำให้ทุกคนทำตาม แต่ที่เราทำเพราะเราคิดว่าเราใช้สติในการเดินเป็นอย่างมาก ประกอบกับพี่ไกด์ใจดี และพวกเราก็เดินไปอย่างใจเย็นไม่รีบร้อน เราก็เลยได้ภาพมาฝากทุกคน แต่อย่าทำตามพวกเราเลยนะคะ ตอนเดินลงไปเราจับเวลาได้ประมาณ 25 นาที มุมกล้องอาจจะดูเหมือนเส้นทางไม่ชันมาก แต่เราขอบอกเลยว่ามันชันอย่างน้อย 45 องศา หรือบางจุดอาจจะมากกว่านั้น จนตอนลงไปเราต้องเดินถอยหลังลงในบางจุด และตอนขึ้นก็ต้องดึงเชือกเพื่อไต่ขึ้นเลยทีเดียว การเดินป่าครั้งนี้มันได้เปลี่ยนความคิดของเราไปตลอดกาลว่า ถ้าไม่ออกกำลังกายหรือถ้าไม่แข็งแรงพอ ห้ามไปเดินป่าแบบนี้อีกเด็ดขาด ตอนเดินลงไปมันเหนื่อยแต่ก็ยังโอเค เพราะไม่ได้ใช้แรงมากนัก บวกกับความตื่นเต้นและความสนุกในช่วงขาไป มันทำให้เราไม่คิดถึงความเหนื่อยอะไรเลย เราได้แต่นับวันรอที่จะได้มาที่นี่ ซึ่งความสุขมันก็เกิดขึ้นก่อนที่จะมาที่นี่ซะอีก ถือไปต่อได้เลยมือโลกทั้งขางเอาเว้ยเว้ยเว้ยคือประจนภัยเหมือนกันถึงแถวได้อยู่ค่ะได้อยู่ปิดกล่องสะบาดหนึ่งย่างล่องยางเดียวเลย เหยียบขาตาเลย น้ำใส่ลงไป เอาถุงมือมาใส่ไป ไปลงจากหนึ่ง ไปแล้ว ใส่ถุงมือ เอาเลยวันนี้เลยไปแล้วโอ้ยใส่ ไปเลยค่ะ ไปเลย พวกนี้ขนมมือเนี่ย ขนมมือเนี่ยเอาใส่รถแป๊บเดียว ขนม นั่งอยู่แล้วน่ะ นั่งอยู่แล้วได้นั่งแล้วก็ใส่รถดูสิดี ไทยปัดเนี้ย ๆโอ้นี่ลิงบอก โอ้ยิ่งหลามือใจ ไม่ได้แล้วนี่มันแครี่กล้องไม่ได้แล้วต้องปิดแล้ว มันอันตรายจำปิดกล้องเลยอยู่ต้นไม้แล้วปิดกล้องแล้วเสียบจะถ่ายเหรอเนี่ยปิดเนี่ยลงไปก่อนเลยลงไปก่อนโอ้จำ
มีน้ำโหด คักแบบนี้ มีน้ำไฟฟ้าที่จะเดือดบ้านอยู่ก็ดี จะสีมืนทำไมไม่ถอยที่มา ทอดปากเนาะ ต่อไปเราจะเล่าเรื่องที่น่าแปลกใจที่เราได้เกริ่นให้ทุกคนได้ฟังตอนต้นคลิปนะคะ ก่อนที่จะมาที่นี่เราก็ได้ดูรีวิวมาบ้าง ส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องการนั่งรถไถลาก ค่าบริการต่างๆ บอกจุดชมวิวและน้ำตกมีอะไรยังไงบ้างประมาณนั้น เราเลยคิดว่าน่าจะมีรถไถสแตนด์บายรอนักท่องเที่ยวอยู่ แต่วันที่เรามา เราได้เจอกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ได้พากันนั่งรถไถลากลงไปที่จุดอื่นก่อนแล้ว ก็เลยได้สอบถามคนที่พากลุ่มนักเรียนกลุ่มนั้นมา ได้ใจความว่าต้องมีการโทรนัดรถไถล่วงหน้าเพื่อที่จะพาเราไปที่น้ำตกด้านล่าง เอาไงละทีนี้จะเสิร์ชหาเบอร์ก็ไม่ได้เพราะโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณเลย เราเลยตัดสินใจไปนอนรอความหวังและตั้งสติกันสักพักที่เพิงร้านค้าที่ไม่มีคนขาย ในรีวิวบอกว่าการเดินป่าเพื่อไปชมน้ำตกตาดใหญ่ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง เราก็เลยทำใจและคิดว่าคงได้รอรถไถอย่างต่ำ2 ชั่วโมงแน่ๆเคยฟังเรื่องลี้ลับในป่าบ่อยๆเราก็เลยลองยกมือไหว้แล้วพูดกับเจ้าป่าเจ้าเขาที่เป็นที่พึ่งอันน้อยนิดของเราว่าขอให้เราได้ลงไปด้านล่างขอให้มีรถไถกลับมาแล้วขอให้รถไถพาเราไปที่จุดต่อไปของน้ำตกด้วยเถิดเจ้าค่ะเจ้าป่าเจ้าเขาของน้ำตกตาดใหญ่เราพูดลอยๆพลางยกมือขึ้นใส่หัวสิ้นคำพูดที่สุดแสนจะเลื่อนลอยของเราไม่ถึง5 นาทีก็ได้ยินเสียงรถไถดังแว่วมาแต่ไกลโอ้มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือมีอะไรทำให้รถไถกลับมากันแน่ก่อนที่รถไถจะจอดเราก็ได้ไปยืนรออย่างรวดเร็วพอเราคุยเรื่องการเที่ยวและตกลงราคากันเรียบร้อยเราก็เลยถามพี่คนขับไปว่าทำไมกลุ่มนักเรียนที่เขาไปส่งไม่กลับมาด้วยพี่เขาจึงตอบเรามาว่าพวกเขาให้รถกลับมาก่อนโดยไม่ต้องรอจริงๆแล้วคือรถไถต้องรอนักท่องเที่ยวกลับมาด้วยนะคะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงได้ขึ้นรถไถเพื่อไปจุดต่อไปของน้ำตกตาดใหญ่หรืออุทยานแห่งนี้ได้เพราะถ้ากลุ่มนักเรียนกลุ่มนั้นไม่บอกให้รถกลับมาก่อนเราอาจจะได้รอรถไถ 2-3 ชั่วโมงหรือไม่อาจจะไม่ได้ไปถึงน้ำตกเลยก็เป็นได้กลับแล้วครับ กลับแล้วครับตอนลงน้องก็ลงทางนี้ รถไถไปลอยจุดคือมันเดียวแล้วนะครับ ไปสองทางเลย ครับผมครับ ไอ้เป็นข้างหน้าเลยอะ ทางเดินไปตรงโน้นน่ะ ทาง เป็ นั้น น 600 คัน ผมบอกให้รถไถไม่ต้องรอต้องไปรอต้องไปที่ทานข้าวเลยเจอไม่ได้ครับไกล น้ำตกแห้งแรงมาก และแล้วเราก็มาถึงสักทีน้ำตกตาดใหญ่ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งน้ำมันก็เลยน้อยหน่อยถ้าเป็นหน้าฝนน้ำคงเยอะและน้ำตกคงสวยมากกว่านี้แต่เราคิดว่ามันอาจจะอันตรายสำหรับการเดินลงมาที่จุดนี้นะคะขนาดดินแห้งๆที่เราเดินมาเราก็ยังลื่นแล้วลื่นอีกถ้าใครที่จะมาที่นี่เป็นครั้งแรกในหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะระวังลื่นนะ
พอถึงเวลาที่ต้องเดินกลับขาเราเริ่มออกอาการหมดแรงตั้งแต่ยังเดินไปไม่ถึงไหนยิ่งเดินไปขามันก็ทั้งสั่นและทั้งอ่อนแรงจนแทบจะเดินไม่ไหวมันเหนื่อยจนได้แต่คิดในใจว่าถ้าเราเหนื่อยไปมากกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะช็อกตายไหมหรือยังไงในหัวคิดแต่เรื่องนี้เพราะเราเหนื่อยมากๆ กลับแล้วค่ะน้ำตกตาดใหญ่สนุกเวอร์เราพยายามกัดฟันเพื่อดึงตัวเองกลับขึ้นไปข้างบนเดินได้20 ก้าวก็ต้องนั่งพักเพราะหัวใจเราเต้นเร็วจนแทบจะพุ่งออกจากหน้าอกคอก็แห้งมากแต่ต้องดื่มน้ำอย่างประหยัดเพราะไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ไปกลับบ้าน มันอันตรายมากๆเลยนะคะทุกคนบางคนอาจจะไม่เหนื่อยเท่าเราก็ได้อันนี้เราเล่าในมุมของเราคนที่ห่างเหินจากการออกกำลังกายไปหลายเดือนและที่เราคิดว่าเราน่าจะมาที่นี่ได้เพราะเราเคยไปถ้ำนาคามาแล้วเลยไม่คิดอะไรมากก็นั่นแหละค่ะอย่างที่เราได้เล่าให้ทุกคนได้ฟัง และเราก็ได้ใช้เวลาในการเดินกลับขึ้นไปข้างบนเกือบ50 นาทีเลยทีเดียวYeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like. อันนี้คือสภาพที่เรากลับขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ดูหันเชิญราวสิขาเลอะเทอะหมดคลุกขี้โคลนขี้ดิน อันนี้ยังเลอะน้อยนะเนี่ย อันนี้น้อยมาก เพราะว่ามันปิวมากับรถแต่คานมา น้ำตกตาดใหญ่